สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนรสส้มค่ะสูตรเค้กเนื้อนุ่มทำง่ายทำกินทำขายเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาแยกไข่ก่อนค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะและอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่ด้วยนะคะแยกไข่เสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีต่อไปก็ใส่น้ำมันค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะตามด้วยน้ำเปล่าและน้ำส้มเข้มข้นค่ะยี่ห้อไหนก็ได้จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่แป้งและผงฟูค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเสร็จแล้วก็พักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะจะใส่สีผสมอาหารสีส้มเพื่อเพิ่มความสวยงามก็สามารถทำได้ค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาทาลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 15-20 วินับในใจเอาก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยตักแบ่งมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้คนตะล่อมด้วยความเบามือถ้าเราคนผสมแรงไปก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเราไม่นุ่มฟูค่ะจะทำด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายก็แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะคนตะล่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีเราก็มาเตรียมพิมพ์ค่ะจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาด 7x7x2 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ด้านล่างแล้ววางกระดาษไขรองอบลงไปจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยค่ะอย่าลืมกระแทกพิมพ์เพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบด้วยนะคะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะใช้ได้ทั้งนอนเดรี่และแบบเดรี่นะคะวันนี้จะใช้แบบนอนเดรี่ค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีวิปปิ้งครีมจนกระทั่งวิปปิ้งครีมตั้งยอดค่ะเสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาเตรียมเค้กค่ะจัดปาดด้านบนออกเพื่อให้เค้กเรียบเสมอกันค่ะนำวิปปิ้งครีมที่เราตีได้มาใส่ถุงบีบค่ะใส่ในปริมาณที่จับได้ถนัดมือจากนั้นก็ตัดปลายถุงออกแล้วก็นำวิปปิ้งครีมไปบีบลงบนเนื้อเค้กค่ะหรือจะใช้วิธีปาดลงไปบนเค้กเลยโดยไม่ใส่ถุงบีบก็ได้ค่ะแต่สำหรับมือใหม่แจ็คแนะนำให้ทำวิธีนี้เราจะได้ปาดวิปปิ้งครีมได้เรียบและเสมอกันแล้วก็ปาดได้ง่ายด้วยค่ะบีบวิปปิ้งครีมจนเต็มหน้าเค้กแล้วก็ใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะตัดด้านข้างออกเพื่อให้เค้กสวยงามค่ะจะตัดด้านข้างออกทั้ง4ด้านเลยค่ะจากนั้นก็จะตัดแบ่งออกเป็น9ชิ้นแต่ละชิ้นจะตัดได้ขนาดประมาณ5เซนค่ะหรือเพื่อนๆจะตัดขนาดที่ใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ตามชอบเลยค่ะตัดแบ่งเสร็จแล้วจะตกแต่งด้วยฟิลลิ่งรสส้มค่ะนำมาใส่ถุงบีบตัดปลายถุงออกแล้วก็บีบลงไปบนหน้าเค้กแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมสีเขียวทำเป็นก้านส้มค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะเค้กชิฟฟ่อนรสส้มตกแต่งด้วยฟิลลิ่งรสส้มและวิปปิ้งครีมนอนเดรี่ค่ะเนื้อเค้กจะมีความนุ่มเบาหอมอร่อยรสชาติหวานน้อยทานคู่กับวิปปิ้งครีมก็อร่อยเข้ากันมากๆค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเค้กหวานน้อยรสชาติไม่เลี่ยนลองทำเค้กส้มซิฟฟ่อนสูตรนี้ดูค่ะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ